ค่ะทุกคนวันนี้พายุใต้ฝุ่นเข้าแต่กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนี่เลยข้าวมันไก่ง่ายๆข้าวมันไก่วันคลิกนะคะก็คือนี่ใช้ข้าวหอมมะลิหรือข้าวญี่ปุ่นก็ได้นะคะ1 ถ้วย1 ถ้วยครึ่งนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่1 ช้อนชาลงไปด้วยค่ะหลังจากนั้นก็คนให้ทั่วนะคะใส่น้ำมันงาลงไป1 ช้อนชานะคะตามด้วยเกลือ1/2 ช้อนชานะคะแล้วก็ซุปไก่1 ช้อนชาโชยุนะคะ1 ช้อนโต๊ะกระเทียม2 หัวค่ะแล้วก็ตามด้วยขิงนะคะใครมีรากผักชีก็ใส่รากผักชีไปด้วยนะคะแต่เผอิญวันนี้ที่บ้านไม่มีก็ไม่ใส่นะคะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะก็กดปุ่มตั้งหุงข้าวค่ะตรงนี้เติมน้ำตาลลงไปด้วยนะคะประมาณ1/2 ช้อนชานะคะโดยประมาณค่ะนี้ค่ะเราจะได้ข้าวมันไก่แบบง่ายๆนะคะแล้วมาดูกันตอนหุงเสร็จค่ะกันนะคะตอนหุงเสร็จแล้วจะค่ะวันนี้ก็จะมาดูนะคะหลังจากหุงเสร็จจะเป็นยังไงค่ะระหว่างที่รอข้าวมันไก่ใช่ไหมเราก็มาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กันนี่เป็นพริกที่ปลูกเองเมื่อปีที่แล้วนะคะได้ดูขิงให้ละเอียดนะคะแสงป้ายนะคะอันนี้มิโซะทำเองขออวดนิดนึงทำเองทุกปีจ้าแสงป้ายน้ำทั้งหมด2 ช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาล2 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำ1/2 ช้อนชานะคะโดยประมาณนะคะเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มข้าวมันไก่ง่ายๆชิมเลยนะคะแล้วแต่ชอบเลยตรงนี้เพิ่มความเปรี้ยวโดยใช้น้ำส้มสายชูรำข้าว4 ช้อนโต๊ะนะคะใส่ไป2 ช้อนโต๊ะแล้วชิมก่อนแล้วกันเนาะรสชาติเป็นยังไงใส่เพิ่มไปอีกโอเคอีกค่ะแค่นี้ก็จะได้น้ำจิ้มข้าวมันไก่อร่อยทีเดียวถ้าเปรี้ยวไปก็ใส่น้ำตาลได้นะคะใส่น้ำตาลลงไปเพิ่มขอใส่น้ำตาลแล้วกันนะรู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวเกินไป